วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวยบ่สวยบ่สวยมากอะดอกอะไรดอกคูณเหรอคูณขาวคูณชมพูนะที่เขาเรียกกันนะจ๊ะ งามแห้งป้าดเป็นผูเป็นพวงอยู่เป็นพุ่มเป็นพวงสะอ่อนจ้ะธรรมชาติสร้างขึ้นอยากปลูกอันนี้แหละแบบไว้ในแบบตามสวนเนาะหน้าบ้านปลูกหน้าบ้านก็สวยจ้ะสวยแห้งพี่น้องเป็นแถวเป็นแถบจ้ะเสียงนกเนาะอากาศห่อนกระจากสิบทาคลิปอีหยังมาลงเนาะผู้ใดหูซื้อว่าดอกหยังกระบอกในเด้อจ้ะที่นี่คืออีหยังน้ำตกป่าหิมพานต์เอาไปไหนแล้วน้ำตกสวยสวยงามมากจะเย็นค่ะบรรยากาศร่มรื่นมาทางนี้ก็สวยจ้ะโอ้ยสวยอ่ะให้ภาพบรรยายเนาะสวยไปต่อจ้ะอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยอ่ะเหมือนแบบว่าหมอกล่มลื่นเนาะธรรมชาติผ่านบ่อยมากแต่แบบไม่เคยแวะเลย
ปิดกี่โมงเนี่ยแต่ถ้าจะปิดเห็นมีไฟด้วยเห็นมีไฟโอ้ทำดีมากอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรียกต้นอะไรไม่รู้สวยอ่ะสวยอ่ะคุณพอลุงเราไปนั่งอย่างบรรยากาศร่มรื่นจ้ะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่เนาะวันงานน่าจะมีคนเยอะใช้โซลาร์เซลล์สวยอ่ะใครชอบแบบบรรยากาศร่มรื่นก็คือมาได้เลยมีร้านอาหารพร้อมน้ำก็จะไหลลงสวยงามจ้ะผ่านบ่อยเนาะแต่ว่าไม่แบบต่อไปก็คงได้แวะบ่อยละเพราะว่าเมื่อก่อนก็แบบไม่เคยแวะเลยเห็นตลอดผ่านตลอดแต่ไม่แวะค่อยมากอันนี้แล้วจ้ะงามนี่สีสวยเป็นเห็ดผักจ้ะทำดีมากเนาะเป็นวัดอุทยานสวนน้ำตกป่าหิมพานต์มุมนี้สวยอ่ะโอ้ยเซียนอันนี้ก็จะเป็นต้นพะยอมนะจ๊ะสมัยนี้เด็กหน่อยสมัยนี้บ่หูเลยแต่ก่อนก็ยังบ่หูว่าจะต้นพะยอมเป็นยังไงเมื่อก่อนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเมื่อก่อนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็รู้อยู่ว่าต้นพะยอมเป็นยังไงลมแรงมาก